ถ้าดอกเบี้ยไทยไม่ลงเศรษฐกิจไทยแย่แน่เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับเพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่สวัสดีครับผมเคนจาก Money Buffalo นะครับก่อนจะไปฟังคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้นิดนึงแล้วกันนะครับอีกหนึ่งข่าวใหญ่สำหรับนักลงทุนจริงๆผมว่าไม่ใช่แค่นักลงทุนหรอกครับนักธุรกิจทั่วโลกชาวไทยก็ต้องสนใจข่าวนี้ครับนั่นคือข่าวในช่วงประมาณคืนวันพุธพฤหัสนะครับที่มีการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยครับลงทีเดียว 0.5 เลยครับซึ่งถ้าเกิดถามว่ามันเซอร์ไพรส์ตลาดขนาดนั้นมันก็ตอบว่าไม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดตลอดทางก่อนที่มีการประชุมทุกๆเดือนครึ่งเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมามีการสำรวจนักวิเคราะห์อย่าง Fed Watch ต่างๆนะครับก็จะมีการคุยกันเลยนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยลดแน่ๆแต่จะลด 0.25 หรือว่าลด 0.5 นะครับแล้วก่อนการประกาศเนี่ยประมาณ2วันนะครับก็มีแบบ The Wall Street Journalist นะครับที่ข่าวสายนี้ถ้าเกิดใครตามเฟดมาตลอดนะครับจะรู้ว่าเหมือนเขามีอินไซต์อะไรบางอย่างนะครับเขาก็ออกมาบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยเฟดน่าจะลบ 0.5 นะพอ Wall Street Journalist ออกมาบอกครับตลาดรีแอคทันทีนะครับในทิศทางที่แบบเฟดจะลดดอกเบี้ย 0.5 เลยทีนี้พอออกมาจริงๆครับตลาดก็ไม่ได้ตื่นตกใจหรือตื่นกลัวมากนะครับแต่ทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจหลังจากเฟดลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คือการเขาเรียกว่าการที่ทางคุณเจอโรม พาวเวลนะครับออกมาให้สปีชหลังจากการปรับลดนะครับก็ถามว่าจากที่ผมเฝ้าดูแล้วก็ดูอาการของคุณเจอโรมแล้วกันครับดูมีความกังวลสูงมากโดยเฉพาะตลาดแรงงานนะครับว่าเหมือนกับตลาดแรงงานจะมีปัญหาและเขาต้องการรักษาเสถียรภาพของตลาดแรงงานนะครับไม่ได้พูดถึงเงินเฟ้อขนาดนั้นแล้วไม่ได้กลัวว่าระดับราคาจะขึ้นสูงแล้วนะครับก็น่าเป็นห่วงประมาณหนึ่งนะครับทีนี้พอกลับข้ามมาทางฝั่งเรานะครับพอทางธนาคารสหรัฐนะครับมีการปรับลด 0.5 แล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าแรงกดดันทั้งหมดนะครับพุ่งไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่า BOT ทันทีเลยครับสื่อต่างๆทุกอย่างต่างๆก็เข้าไปสัมภาษณ์ท่านผู้ว่านะครับว่าแบบว่าสุดท้ายเราจะลดอัตราดอกเบี้ยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ไหมนะครับซึ่งผู้ว่าพูดชัดเจนมากๆนะครับว่าแม้เฟดลดนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยตามเขานะครับเราต้องดูปัจจัยภายในของเรานะครับซึ่งอันนี้ผมเข้าใจนะครับถึงแม้ว่าเวลาตอนขึ้นเราจะขึ้นตามเขาเพราะว่าเฟดขึ้นก็ตามนะครับแต่ว่าเวลาให้สัมภาษณ์อะไรก็ตามเนี่ยเราจะบอกว่าเราตามที่อื่นไม่ได้เราต้องเป็นปัจเจกแยกนะเพราะว่าโดยหลักการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาเป็นองค์กรอิสระที่ทำงานดูภาพรวมเป็นหลักไม่ได้ขึ้นอยู่กับองค์กรใดนะครับซึ่งก็เข้าใจได้แล้วก็อย่างประเทศไทยเรานะครับดำเนินนโยบายด้วยหลักที่เรียกว่า inflation targeting คือมองเงินเฟ้อเป็นหลักดังนั้นถ้าเอาในแง่หลักการก่อนถ้าเงินเฟ้อมันยังไม่ลงแล้วอยู่ยังน่าเป็นห่วงนะครับเขาก็ยังไม่น่าจะลดเขาก็ยังจะใช้นโยบายแบบตรึงตัวแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังมีคำสัมภาษณ์หลังจากนั้นต่อไปนะครับว่าอย่างเช่นบอกว่ามีคำหลุดออกมาแล้วตีความไปได้ว่าเขาไม่ได้สนใจ GDP เขาสนใจเรื่องของเสถียรภาพสนใจเรื่องของเงินเฟ้อนะครับจนถึงขั้นคุณพิชัยที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับออกมาแบบตำหนิต่อว่าได้เลยนะครับว่าแบบว่าเป็นคนไม่รู้เรื่องมานั่งตำแหน่งหรือเปล่าเนี่ยคุณทำงานประเทศไทยจะไม่สนใจ GDP ได้ยังไงนะครับเพราะว่า GDP มันเท่ากับรายได้ไม่มีรายได้ลดรายจ่ายไปให้ตายยังไงก็ไม่รอดนะครับจนเขาบอกว่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีแบบจัดมีตติ้งคุยกันหารือนะครับเรื่องของการลดดอกเบี้ยเรื่องของค่าเงินบาทแข็งแล้วก็เรื่องของสภาพคล่องในระบบนะครับซึ่งมาถึงตอนนี้ครับถ้าเกิดถามผมว่าแนวโน้มในอนาคตในการประชุมเดือนหน้าที่ของกนง.ประเทศไทยเนี่ยครับเดือนหน้าเดือนตุลากลางเดือนนี้เนี่ยถ้าถามผมว่าเขาไม่มีเหตุผลเลยนะครับที่จะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่าแรงกดดันที่อยากให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ยนี่ครับจริงๆมันมาตั้งแต่เราได้คุณเศรษฐาเป็นนายกตอนนู้นเลยก็อยากให้ลดดอกเบี้ยลดค่าครองชีพต่างๆช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแรงกดดันกลับเข้ามาแล้วส่วนตัวเองผมคิดว่าก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าไม่มีเหตุผลเลยครับเดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้ฟังกันครับว่าทำไมส่วนตัวเองผมคิดว่าในการประชุมครั้งหน้าครั้งนี้กนง.ไม่มีเหตุผลที่จะคงดอกเบี้ยอาจจะต้องลดสัก 0.25 2 ครั้งในปีนี้ครับประเด็นแรกเลยครับต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ผมใช้คำว่าไม่ดีได้เลยครับถึงแม้ว่าใครที่เป็นนักลงทุนนะครับจะเห็นว่าโหตลาดหุ้นกระชุ่มกระชวยมากนะครับเซ็ตขึ้นจาก 1,270 ตอนนี้ขึ้นมาแบบ 1,450 นะครับล่าสุด1เดือนที่ผ่านมาก็ถ้าเทียบเป็นผลตอบแทนก็คือ 14% ภายใน1เดือนนะครับเรียกว่าติดท็อปเพอร์ฟอร์แมนซ์ของตลาดจากที่แบบแลกขาดมาหลายเดือนมากๆนะถ้าใครลงทุนหุ้นไทยในช่วงก่อนที่จะได้แบบคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยน่าจะแบบอึดอัดพอสมควรนะครับแต่พอได้นายกเสร็จปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนปุ๊บก็ทุกอย่างดีกลับมานะครับถ้าถามว่าช่วงนี้เสร็จขึ้นเพราะอะไรนะครับก็จะสรุปได้เลยครับว่าฟันโฟไหลเข้านะครับมีกองทุนวายุพักเงินประมาณ 150,000 ล้านมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะต้องใช้ให้จบภายในเดือนกันยาเพราะว่ามันเป็นงบประมาณปี67แล้วก็รวมถึงปลายปีน่าจะมีไทย ESG ต่างๆเข้ามาด้วยนะมันก็จะเป็นเม็ดเงินที่ดันตลาดหุ้นได้นะครับซึ่งพอตลาดหุ้นดีนะครับหลายๆคนก็จะแบบจินตนาการภาพไปแล้วว่าเศรษฐกิจมันน่าจะดีทุกอย่างมันน่าจะดีนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตลาดหุ้นเป็นอินดิเคเตอร์นะครับตลาดหุ้นขึ้นลงตามดีมานด์กับซัพพลายของเม็ดเงินที่ไหลเข้าดังนั้นด้วยเม็ดเงินที่มาในรอบนี้ครับมันเป็นเม็ดเงินที่
เรียกว่าไม่ปกติแล้วไหลเข้าตลาดทุนเป็นส่วนใหญ่โดยตรงนะครับมันไม่ได้เข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจดังนั้นถ้าเกิดจะบอกว่าหุ้นขึ้นเศรษฐกิจดีคำนี้ผมแอบคิดว่าไม่จริงนิดนึงแล้วกันนะครับความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยถ้าไปดูหลายๆโบรกหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆทั้งต่างประเทศจะมีการปรับขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีขนาดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่แบบว่าจะพูดได้ว่าเศรษฐกิจไทยมันดีแล้วกันนะครับดังนั้นประเทศไทยยังต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องการจุดพลิกฟื้นต้องการแบบทิกเกอร์พอยต์เพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมนั่นเองครับอันที่2ครับถ้าอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยทำผ่านการคลังนะครับค่อนข้างเต็มเพดานและทำอะไรได้ไม่มากนะครับทีนี้ครับเวลาที่เราจะดูว่าเราอยากกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านทางภาครัฐก็จะกระตุ้นเนี่ยเขาจะกระตุ้นผ่านได้2ส่วนครับทุกคนอันแรกคือการคลังครับอย่างที่เราเห็นเลยครับก็ government expenditure นะครับผู้เป็นการใช้จ่ายทางภาครัฐต่างๆนโยบายภาษีลดภาษีต่างๆนะครับแต่อีกอันนึงที่สามารถทำได้นะครับนั่นก็คือนโยบายทางการเงินนั่นเองครับนโยบายการคลังนะครับปกติค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 20% ของ GDP ซึ่งตอนนี้มันใช้เกือบเต็ม max ไปแล้วครับแล้วมันก็แค่20% ของ GDP อะครับงบมันมีเท่านั้นมันก็ต้องเกิดการเกลี่ยงบต่างๆไปมาระหว่างกระทรวงต่างๆเพื่อให้กระตุ้นในมุมของตัวเองที่ตัวเองทำงานอยู่ให้ได้นั้นมันก็จะมีการเกลี่ยงบใน 20% ของ GDP เนี่ยแหละครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้งบเพิ่มมันก็ต้องไปเก็บภาษีขึ้นซึ่งถ้าเกิดถามผมส่วนตัวเนี่ยการขึ้นภาษีเพื่อให้รัฐมีรายได้มากขึ้นและรัฐมีแรงกระตุ้นเนี่ยครับมันจะมีแบบ debt weight loss ระหว่างทางในภาษาเศรษฐศาสตร์นะครับคือง่ายๆคือมันมีการคอร์รัปชันมันมีการสูญเสียผลประโยชน์มวลรวมเพื่อได้ประโยชน์จริงๆดังนั้นสู้ลดภาษีและให้เกิดการกระตุ้นแบบออร์แกนิกให้ประชาชนไปใช้จ่ายจริงๆเนี่ยดีกว่าเยอะมากๆครับมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกว่าดังนั้นครับถ้าเกิดจะมามองจริงๆนะครับตอนนี้ภาคการคลังกระตุ้นได้ไม่มากแล้วเวลาที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงมันต้องไปทั้งคู่พร้อมกันนะครับคือถ้าคลังกระตุ้นแต่ว่าการเงินยังหดตัวครับมันก็จะไปต่อไม่ได้ดังนั้นพาร์ทตอนนี้มันเลยกดดันไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีให้การเงินช่วยหน่อยสิเพราะการคลังสุดเต็มที่รัฐบาลทำได้เต็มที่ประมาณนี้เขาก็เลยส่งแรงกดดันไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับซึ่งแน่นอนครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ตอบรับกับเสียงนี้ครับซึ่งเข้าใจได้ในแง่มุมในการทำงานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตอบรับทันทีเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยรัฐบาลคุณมาอินเทอร์วีนมาแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยได้หรือเปล่าซึ่งมันก็จะไม่ดีกับภาพลักษณ์อีกเวลาให้สัมภาษณ์ต่างๆเขาก็เลยจะออกมาในแนวแข็งๆไม่ได้ฟังดูตัวเลขต่างๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวเองผมฟังสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าแล้วผมรู้สึกว่าน่าจะบริหารให้มันแบบผ่อนหนักผ่อนเบามากกว่านี้แบบอันนี้คือบทสำหรับผมฟังแล้วค่อนข้างแข็งเลยนะเพราะว่าเขาบอกเลยครับว่าสิ่งที่เขาดูไม่ใช่ GDP ไม่ใช่รายได้ครับแต่เขาดูแนวโน้มเศรษฐกิจว่ามันสามารถเติบโตได้แม้จะไม่มากแต่ถ้าเติบโตขึ้นได้นิดนึงถือว่าโอเคดูเรื่องของเงินเฟ้อนะครับดูเรื่องของเสถียรภาพนะครับเพราะจะเห็นได้ว่าอย่างเรื่องของเงินเฟ้อบ้านเราใช้แบบ inflation targeting นะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมรู้สึกว่าเอาประเทศที่เป็นเทียร์เดียวกันที่อยู่ในประเทศที่เขาเรียกว่ากำลังพัฒนาแล้วกันนะครับไม่มีประเทศไหนใช้ inflation targeting เลยนะครับเพราะว่าทุกคนจะเห็นได้เลยว่าพอใช้ inflation targeting ครับเรามองตัวเลขเงินเฟ้อเป็นหลักทำให้นโยบายเราหดตัวเรื่อยๆดอกเบี้ยขึ้นสูงกว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการดึงสภาพคล่องออกจากระบบด้วยการขายพันธบัตรต่อเนื่องเลยนะครับดังนั้นหมายความว่านโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้หดตัวสุดๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในเทียร์เดียวกันที่เป็นแหล่งการหาการผลิตเหมือนกันขายท่องเที่ยวเหมือนกันมีภาคการส่งออกเหมือนกันเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาใช้นโยบายทางการเงินแบบอื่นนะครับซึ่งในทั่วโลกเนี่ยมันมีวิธีการกำหนดเป้าหมายนโยบายเนี่ยหลากหลายมากไม่ใช่แค่ inflation targeting นะครับ exchange rate targeting นะครับมี GDP targeting มี interest rate targeting นะครับหรือว่าที่อย่างอเมริกาครับก็เป็น dual mandate นะครับก็คือใช้ทั้งinflation targeting แล้วก็เรื่องของตลาดแรงงานคู่กันนะครับดังนั้นเวลาที่ทุกคนไปฟังเฟดพูดครับเขาจะพูด2เรื่องก็คือเงินเฟ้อกับอัตราการจ้างงานนะครับแต่ประเทศไทยใช้แค่อัตราเงินเฟ้ออย่างเดียวนะครับดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่ว่าเราโฟกัสที่เงินเฟ้อดังนั้นถ้าเงินเฟ้อไม่ลงเขาก็จะหดตัวต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็เรื่องของเสถียรภาพที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมองเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะทำให้คนไปกู้เยอะขึ้นซึ่งปัญหาตอนนี้ที่เขาเป็นกังวลก็คือหนี้ครัวเรือนที่มันสูงแล้วถ้าเกิดยิ่งลดอัตราดอกเบี้ยหนี้ครัวเรือนจะยิ่งพุ่งขึ้นซึ่งถ้าตามหลักทฤษฎีผมว่ามันใช่เลยครับเพราะว่าเมื่อดอกเบี้ยถูกลงคนก็จะอยากกู้มากขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้ผมว่าถ้าเกิดเอาภาวะปัจจุบันใส่เข้าไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับเราจะเห็นภาพว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนมันเต็มเพดานการกู้ยากมากอย่างเพื่อนผมหรือว่าคนที่ติดต่อเข้ามาในเพจเนี่ยอยากจะกู้เงินซื้อรถตอนนี้ก็ไม่ได้ปล่อยง่ายนะครับกู้ซื้อบ้านก็ไม่ได้ปล่อยง่ายถ้าทุกคนเห็นข่าวว่า NPL มันสูงหนี้พวก SM ก็สูงธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยเขากลัวเจ๊งมากกว่าแบงก์ชาติเยอะครับดังนั้นแม้จะลดดอกเบี้ยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปล่อยกู้ได้เยอะเพราะว่าเขาก็กลัว NPL เหมือนกันแต่ว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยผมกลับมองว่ามันจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของอัตราดอกเบี้ยต่างๆที่หนี้ครัวเรือนเป็นอยู่หรือว่าหนี้ภาคธุรกิจเป็นอยู่มันก็จะลดค่าใช้จ่ายได้จะได้เอาเงินไปใช้จ่ายมากขึ้นเศรษฐกิจมันก็จะหมุนมากขึ้นนะผมกับมองต่างกันในมุมนี้ด้วยซ้ำไปครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะให้กดไลค์กดแชร์มันนี่บัฟฟาโลให้กันนิดนึงนะครับเพราะจากข้อมูลหลังบ้านของผมที่ผมไปดูมาเนี่ยมีมากกว่า 90% เลยนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วแต่ยังไม่ได้กดซับให้กันกดซับให้นิดนึงนะครับประเด็นที่3ครับที่ประเด็นนี้ผมว่าทุกคนเห็นแน่นอนและอยู่หน้าข่าวทุกสื่อเลยครับนั่นก็คือค่าเงินบาท
แข็งแบบมากๆเลยครับทุกคนเพราะถ้าทุกคนไปดูค่าเงินบาทเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะครับเราเทรดหรือว่าเราซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ37 บาทต่อ$1นะครับปัจจุบันตอนนี้ประมาณวันที่20กันยา23กันยาที่อัดคลิปนะครับค่าเงินบาทหลุดทะลุ33 บาทต่อ$1ลงมานะครับซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นอัตราความแข็งของค่าเงินนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าค่าเงินแข็งมาประมาณ 12% ในช่วง3 เดือนนะครับเรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครลงทุนนอกกำไรครับแล้วต้องการแลกเงินกลับทันทีเนี่ยเผลอๆขาดทุนค่าเงินก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นช่วงเวลานี้ถ้าใครเป็นนักลงทุนผมแอบคิดว่าเป็นจังหวะใส่เงินไปลงทุนนอกถ้าใครลงทุนต่างประเทศนะครับมากกว่าดึงเงินออกนั่นเองครับเพราะว่าเรื่องของค่าเงินเป็นหลักเลยครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าไอ้การที่ค่าเงินเนี่ยครับแข็งจาก37มา33ในระยะเวลา3 เดือนเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับทุกคนมันเร็วมากหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ใช่กำหนดทิศทางนะครับแต่ว่าทำให้มันไม่ผันผวนซึ่งถ้าเกิดถามว่า37ลงมา33เรียกผันผวนไหมผมว่าเรียกผันผวนแล้วนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าเขาจะต้อง take action อะไรบางอย่างในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับเพราะว่าการที่ค่าเงินแข็งเร็วขนาดนี้ครับมันกระทบเยอะอย่างแรกคือแน่นอนว่าผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริโภคปรับตัวไม่ทันอันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันมันอาจจะทำให้เกิดการขาดทุนในการที่จะขายของไปแล้วและอีก3 เดือนได้เงินเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาในระบบการทำธุรกิจเขาไม่ได้ค้าขายเงินสดกันนะครับมันเป็นระบบเครดิตที่มีวาง30 90วัน100บางที่180วันเนี่ยการแลกเงินกลับมาและค่าเงิน3 เดือนเนี่ยมันได้น้อยลง 12% เนี่ยเรื่องใหญ่สำหรับบางสินค้าบางอุตสาหกรรมที่ส่งออกมากๆนะครับแล้วไอการส่งออกเนี่ยมันเป็นพาร์ทที่ใหญ่มากๆของ GDP ครับจากตัวเลขคือประมาณ 60-70% ของ GDP ปีที่แล้วคือ 65% กว่าๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นพาร์ทที่ใหญ่นะครับค่าเงินแข็งรายได้มันลดนะครับซึ่งถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าการที่ค่าเงินแข็งเนี่ยมันทำให้การนำเข้าถูกต้นทุนมันลดลงก็ตามนะครับแต่ทุกคนอย่าลืมจุดสำคัญนะครับการส่งออกคือรายได้นำเข้าถูกลงคือรายจ่ายถ้ารายได้ไม่เข้ารายจ่ายลดก็ไม่รอดนะครับทุกคนดังนั้นพาร์ทมันควรจะเป็นสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาในมุมของผมแล้วกันนะครับรายได้มันควรจะโตรายจ่ายเพิ่มขึ้นได้ครับแต่รายได้ควรจะโตมากกว่ามันก็จะเหลือส่วนเงินออมส่วน exposure ที่เยอะขึ้นมันก็จะไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาค่าเงินแข็งเร็วๆนะครับอีกพาร์ทนึงที่มันเจ็บปวดสำหรับผู้บริโภคเลยคือผมไม่แน่ใจในทางเศรษฐศาสตร์เขาใช้คำว่า sticky หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีความหนืดของราคาอยู่พอสมควรครับ sticky price เนี่ยมันมีความหนืดครับอย่างเช่นเราจะเห็นเลยว่าเวลาค่าเงินอ่อนถูกไหมครับแล้วต้นทุนการผลิตต่างๆมันมากขึ้นนะครับพวกธุรกิจต่างๆจะปรับราคาทันทีเพื่อสะท้อนกับค่าเงินต่างๆทุกคนจะเห็นได้ว่าในช่วงนึงที่เงินเฟ้อมันสูงเนี่ยเพราะค่าเงินมันอ่อนด้วยมันเลยทำให้ทุกอย่างมันถูกยกบาร์ขึ้นไปนะครับแต่ในเวลาที่ค่าเงินมันกลับมาแข็งนะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่าผู้ผลิตนะครับหรือว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้ลดราคาลงทันทีนะครับถึงแม้จะลดในอนาคตอันใกล้ก็ตามแต่ไม่ได้ลดทันทีดังนั้นหมายความว่าเขานำเข้าถูกลงเขามีมาร์จิ้นมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจที่มีการนำเข้าเนี่ยหุ้นวิ่งนะครับทุกคนเพราะว่ามาร์จิ้นมันเพิ่มระยะสั้นนักลงทุนก็เข้าไปเก็งกำไรหุ้นเหล่านั้นเหมือนกันหรือว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยก็ได้ครับทุกคนในช่วงที่สมมุติว่าดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ยครับเราจะเห็นได้เลยว่าเงินกู้เนี่ยขึ้นทันทีแต่เงินฝากไม่ขยับตามทันทีนะครับมันก็จะเกิดมาร์จิ้นที่กว้างขึ้นเช่นเดียวกันครับตอนดอกเบี้ยขาลงถ้าทุกคนไปดูประวัติในอดีตและอย่างที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันเลยครับถ้าเขามีการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะลงนะครับเราจะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ขยับนะครับทุกคนแต่ดอกเบี้ยเงินฝากลงก่อนนะครับดังนั้นทุกคนจะเห็นได้ว่าพอมันมีข่าวเรื่องว่าธนาคารแห่งประเทศรอบนี้น่าจะต้องมีการปรับลดดอกเบี้ยแน่ๆเลยนะครับหุ้นแบงก์วิ่งทั้งแผงเลยนะครับจะเห็นได้ว่าใครช่วงก่อนคุณอุ้งอิงได้ใครถือหุ้นแบงก์อยู่นี่แฮปปี้นะครับได้ปันผลฟรีไปแล้วไม่พอยังได้ราคาแบบแคปิตอลเกนอย่างหุ้นตัวใหญ่ๆแบงก์ตัวใหญ่นี่ได้แคปเกนผมว่าเกิน 10% ในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนครับดังนั้นครับจากเหตุผลทั้งหมดที่ผมพยายามไล่เรียงมานะครับในการประชุมกนง.ครั้งหน้าในช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยผมเลยส่วนตัวแอบคิดว่าไม่ได้เห็นเหตุผลแล้วกันนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะคงดอกเบี้ยในอัตราที่สูงน่าจะต้องมีการปรับลดสัก 0.25 ลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วอย่างถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการปรับรอบการประชุมของกนง.นะปกติเนี่ยมาตรฐานจะอยู่ที่8รอบนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันปรับตั้งแต่ปี2022หรือเปล่านะแต่ว่าปี23เนี่ยคือมีการประชุม6รอบก็คือตัดออกไป2รอบจากปกติประชุมทุกเดือนครึ่งเพื่อสามารถประชุมแล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงทีถูกไหมตอนนี้ได้ขยายรอบประชุมเป็นทุกๆ2เดือนแทนก็จาก8รอบเหลือ6รอบทีนี้ครับพอเฟดมีการลดดอกเบี้ยแรงขนาดนี้แล้วก็ยังมีแผนว่าจะลดต่อนะครับแนวโน้มมันเริ่มเปลี่ยนมีการเรียกร้องให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีการเรียกประชุมนัดพิเศษไหมเพื่อปรับดอกเบี้ยลดฉุกเฉินนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ว่าเราก็บอกไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นเรายังต้องดูอีกหลายๆเรื่องยังไม่จำเป็นต้องเร่งลดดอกเบี้ยตอนนี้นะครับนั่นแหละครับผมก็เลยมองว่าด้วยเหตุผลแบบนี้ด้วยความที่เกิดขึ้นเฟดมีการลดเศรษฐกิจไทยไม่ได้ดีภาคการคลังกระตุ้นได้ไม่มากแล้วถ้าเกิดไปมองประเทศอื่นๆไม่ใช่แค่ธนาคารกลางของเฟดหรือว่าของสหรัฐนะครับอย่าง BOJ ก็มีแนวโน้มจะมีการปรับขึ้นอันนี้น่าจะเป็นเคสพิเศษหน่อยแต่ว่าอย่าง ECB อย่างทางฝั่งแคนาดาอะไรต่างๆที่เป็นประเทศรีเจียนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีการปรับลดเพื่อสอดคล้องกับทางเฟดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับดังนั้นผมก็เลยมองไม่เห็นว่าประเทศเล็กๆแบบเราที่ตามเม็ดเงินทั่วโลกอะครับไม่ว่าจะเป็นฟันโฟไหลเข้าโฟไหลออกกระทบเรามากการส่งออกเราก็พึ่งพาต่างประเทศนะครับดังนั้น
อะไรต่างๆที่เราอยู่ในโลกเสรีต่างๆครับเราก็ต้องมีการปรับระดับต่างๆให้มันสอดคล้องกับต่างประเทศนั่นเองครับซึ่งทีนี้ครับอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวผลักดันให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็น่าจะต้องพิจารณาลดดอกเบี้ยบ้างนะครับผมว่าเวลาทำนโยบายต่างๆแน่นอนครับทางการคลังการเงินมันก็จะมีการคานกันแล้วก็พยายามเป็นเอกเทศซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าถ้ามันสอดคล้องกันมันจะไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าเขาต้องพยายามให้ทำงานอิสระจากกันเพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นมันก็จะเกิดการแบบหัวกันแล้วก็อาจจะเกิดปลายทางที่นโยบายสุดโต่งมากเกินไปมันต้องมีการคานอำนาจกันนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าทางภาครัฐถ้าเอามองในแง่ของเกมการเมืองนิดๆเนี่ยมันเหมือนกับเกมที่ต้องถอยกันคนละก้าวครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ทางภาครัฐเราบอกว่าเราจะทำเงินดิจิตอลถูกไหมครับเงินวงเงิน500,000 กว่าล้านธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกนะครับว่าเฮ้ยไอ้เม็ดเงินวงเงินนี้มันเยอะมากแล้วมันก็จะเป็นภาระแล้วด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยอัดเงินไป1มันอาจจะออกไม่ถึง1นะมันอาจจะแย่มากๆเลยซึ่งถ้าเกิดดูปลายทางของทางภาครัฐตอนนี้เขาก็มีการถอยลงมาแล้วนะครับจากที่จะใช้500,000 ล้านก็อัดฉีดกลุ่มเปราะบางใช้เงิน100,000 กว่าล้าน200,000 ล้านแทนนะครับผมก็เลยมองว่าช่วงเวลานี้เหมือนกับทางภาครัฐก็ขอว่าให้ลดดอกเบี้ยเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆลงมาเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจให้มันหายใจหายคอง่ายขึ้นหน่อยนะครับผมว่าเคสนี้ผมว่าทางกนง.ก็น่าจะมีการตอบรับกับเรื่องนี้ได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองว่าในการประชุมเดือนตุลาหรือว่าในเดือนหน้าเนี่ยกนง.น่าจะมีการปรับลด 0.25 แน่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวในเดือนธันวาผมว่าก็อาจจะปรับลดอีกสัก 0.25 เพราะถ้าเฟดไม่ได้มีการเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนแนวโน้มใดๆก็ต้องมีการติดตามกันต่อนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับธนาคารแห่งประเทศไทยที่ยังคงดอกเบี้ย 2.5 แล้วยังท่าทีแข็งกร้าวนะครับซึ่งเราก็ต้องไปลุ้นกันครับว่าเดือนตุลาเขาจะลดอย่างที่เราคาดการณ์ไหมเพื่อนๆคิดว่าตุลานี้จะลดหรือไม่ลดเหตุผลเพราะอะไรเป็นอย่างไรอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปเป็นประโยชน์อยากจะรบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์Money Follow ให้นิดนึงแล้วกันนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรอยากจะคอมเมนต์เรื่องอะไรบอกกันนิดนึงเดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวสนุกๆดีๆแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนครับ